ดถึงไคจูที่อย่างน้อยยังพอค้นหาได้โดยไม่ใช่ต้องแบบลงใต้ทะเลลึกหรือว่าเข้าไปอยู่ในป่าเป็น10วัน100วันเนี่ยก็มีเจ้านี่แหละที่ผมว่าใกล้เคียงเรียกว่าไคจูที่เป็นครัสเตเชียนสัตว์กระดองแข็งที่ไม่ได้อยู่ในน้ำอีกต่อไปชื่อเขาโคโคนัทแครบก็เพราะว่าต้องแข็งแรงพอที่จะใช้กล้ามของเขาอ่ะบี้มะพร้าวได้แบบสบายๆเลยไม่มีปูตัวไหนในทะเลมีพระกำลังแบบนี้ตอนนี้นะครับอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศบานูอาตูเดินทางจากประเทศไทยมาเกือบ10 ชั่วโมงไปที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแล้วมาต่อกันนี้กันอีก3 ชั่วโมงครึ่งจากซิดนีย์ออสเตรเลียมาที่พอร์ตวิลล่าเราจะมีเครื่องบินต่ออีก2 เที่ยวเพื่อเข้าสู่เกาะล้างของเรานะครับเขาคือใครผู้ดูแลเกาะ So, are you the only one that speaks English? Everyone? They passable A little. but, Yeah. yeah เดี๋ยวดูเมาเรือกันนะอยู่แค่นี้เองฮัลโหลครับ Oh thank you ขอบคุณครับผม Nice to meet you. Nice to meet you Tom เชฟโจ้ครับนี่ที่ฮาวายเขาจะเรียกว่าเลยที่นี่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรพี่โฟร์ครับมาพี่ถ่ายให้ไหม Thank you. พี่เบนเอามือถือมาโอเค Thank you. โอเคทั้งนี้คือเบสแคมป์ของเรานะครับแต่ด้วยคอนเซ็ปต์เราเนี่ยคือเราจะเอาชีวิตรอดดังนั้นเนี่ยคงจะมีการได้เห็นการไปแคมปิ้งหรือว่าการไปทำอะไรที่ดิบๆกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือส่วนที่สบายที่สุดที่ในเกาะจะมีแล้วแต่ก็นี่แหละสำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวกึ่งแอดเวนเจอร์อันนี้คือ1ปลอดภัย2มีมืออาชีพดูแล3คุณยังมีเรียกว่าความสะดวกสบายอยู่ควบคู่กับความเป็นธรรมชาติความเป็นแอดเวนเจอร์ความจริงเนี่ยควาเคียเนี่ยเขามีบริการทัวร์แล้วตอนนี้เนี่ยไม่ได้ต้องลงทุนแพ็กเกจเป็นแสนเป็นล้านเพื่อจะปิดเหมาเกาะแล้วคุณสามารถมาแจมเขารับลูกค้าทีก็ไม่กี่คนเองแล้วก็ราคาเนี่ย1 อาทิตย์หลักหมื่นนะครับก็จับต้องได้นะผมว่าเบรดเนี่ยกับครอบครัวเขาเนี่ยได้ซื้อเกาะนี้ประมาณ18 ปีแล้วนะครับโดยที่เกาะนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกาะที่เรียกว่าห่างไกลเมืองห่างไกลความเจริญก็ใช้คำนี้ก็ว่าได้มากที่สุดในประเทศวานูอาตูซึ่งประเทศวานูอาตูก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างห่างไกลประเทศอื่นๆอยู่แล้วนะครับโอ้เรียกว่าธรรมชาติที่นี่เนี่ยแทบจะยังบริสุทธิ์ที่สุดอยู่ธรรมชาติที่นี่มีหลายอย่างให้จับต้องได้แต่ความที่พักตรงนี้เนี่ยก็ได้อารมณ์แบบอินดี้บูติกที่ผมว่าด้วยวิวด้วยสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้แพ้รีสอร์ท5 ดาวที่อื่นเลยนะครับแต่แทนที่จะสร้างรีสอร์ทคนมาเป็นร้อยคุณเบรดเนี่ยเลือกที่จะรับแขกแค่เต็มที่คือ8อย่างพวกเราเคสพิเศษเขาปิดให้สำหรับ4 คนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะรักษาธรรมชาติและสิ่งที่เขาอยากให้คนมาที่นี่ได้รับเนี่ยคือได้รับความเป็นธรรมชาติความดั้งเดิมของหมู่เกาะที่นี่นะครับและของวัฒนธรรมของนี่วานูอาตูถ้าพูดถึงคำว่าไคจูนะครับอย่างที่ผมเสื้อผมเนี่ยแปลว่าสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลใช่ไหมครับซึ่งสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลเนี่ยในตำนานก็มีหลากหลายมีสิ่งที่คล้ายกับหมึกยักษ์มีสิ่งที่คล้ายกับปลาขนาดใหญ่
สิ่งที่เหนือธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้และถ้าพูดถึงสัตว์น้ำอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าคนอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาเนี่ยก็คือตระกูลพวก crustacean หรือตระกูลสัตว์กระดองแข็ง เช่นปู lobster นะครับสิ่งที่เรามาเก็บกันเนี่ยลูกมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ผมก็ขออนุญาตเรียกว่าไคจูแม้ทุกวันนี้เนี่ยเขาวิวัฒนาการมาอยู่บนบกแล้วนะครับที่มีพละกำลังสามารถเรียกว่าใช้กล้ามเนี่ยหักมะพร้าวอย่างเงี้ยออกมาเป็นสิ่งเสี่ยงได้เป็นตระกูลปูขนาดใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในน้ำอีกต่อไปวันนี้เราจะมาลองเสี่ยงดวงกันดูครับว่าเราจะเจอกับเขาไหมตอนนี้นะครับเราจะเน้นลูกที่ค่อนข้างแห้งหน่อย so slightly dry ต้องมีน้ำนิดหนึ่งนะครับเนี่ยชัด โอ้ เจน ดังยันนี่เลยเมื่อกี้ ไหนขอพี่เจอฟังเสียงแล้วพี่ ขยับฮอกเทล นี่ถ่ายที่มีน้ำไหมไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงอ่ะ ขย่ามะพร้าว ไปหาไคจูดีกว่าครับไร้สาระ ไม่ดัง หัวกูจะเคล็ดหมดแล้ว จุดแรกครับมาเดี๋ยวจะต้องชิมมะพร้าวให้เดี๋ยวชิมเขาทำให้ดูครับรับรสให้ไอเดียนะครับคือเราจะเปิดมะพร้าวนะครับให้มีกลิ่นออกมาแล้วไม่ให้มีเนื้อสัมผัสเยอะพอที่เขาพอจะล้วงเข้าไปได้นะครับกินนิดๆหน่อยแล้วก็จะพยายามกินต่อก็จะค้างอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะมาดักเจอเขา อ๋อต้องแม่งเขายิ้วไปด้วยเหรอพี่ ใช่เขาปักไปด้วยนะครับเนี่ยเขาจะหิ้วเข้าบ้านแล้วเซ็ตคันนี้เราจะเห็นขุยมะพร้าวนะครับ ในโพรงอันนี้คือร่องรอยนะครับว่าเขาได้รากมะพร้าวเนี่ยกลับเข้าบ้านเข้าถ้ำของเขาที่เขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ใช้ อาวุธเขาเนี่ยนะครับฉีกมะพร้าวคิดดูสิว่าพละกำลังแขนน่ะจะต้องแกร่ง แล้วก็อาวุธเขาเนี่ยต้องคมขนาดไหนที่สามารถฉีกมะพร้าวที่ด้วยมือเปล่าเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปทำอะไรได้เลยนะครับอันนี้เขาวางเป็นกับดักโดยให้ทำให้เขาดึงออกไปไม่ได้ปักไว้อย่างแน่นนะครับเราเห็นได้นะครับว่ามีรากมาถึงนี่เลยเขาเจาะโพรงเข้าไปในต้นไม้เก่าได้เข้าไปลึกมากโอเคได้กับดักที่2ครับยิงเข้าส่วนใหญ่บ้านเขาจะอยู่ตามแบบรากโคนต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่ ใช่เขาจะหาต้นไม้ที่ก็มีโพรงเกิดขึ้นที่มีพื้นที่เขาจะมาขยายโพรงข้างในตรงที่ไม้มันเริ่มเก่า อืม อ้อมีกับดักเก่าอยู่ด้วยนี่นะครับกับดักเก่า โอเคแล้วมีเจาะด้านล่างให้น้ำมันซึมออกมาได้ด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่เจาะรูต่อไม่ใช่มืออาชีพไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับต้องแม่นพอสมควรกลัวผมตีมือตัวเองแหกต้องลุยยาวหาลูกก่อนนะครับหาลูกก่อน
ชอบสภาพแวดล้อมใกล้ทะเลนะครับ แต่ไม่อยู่ในทะเลเนี่ยครับแน่นต้องดึงไม่ไปมาโอเคก็เดี๋ยวเราจะทยอยวางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพระอาที่ตกดินมาเจอกัน ปัจจุบันปูมะพร้าวนั้นถูกอนุรักษ์ในบางประเทศ แต่ในบางประเทศยังสามารถบริโภคได้อย่างเสรี ณ ตอนนี้ปูมะพร้าวยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ที่ห้ามซื้อขายในมาตรฐานขององค์กร CITES หรือ CITES นั่นเอง แต่ IUCN Red List ได้จัดสถานะของปูมะพร้าวเป็น VU หรืออยู่ในสถานะใกล้ถูกคุกคาม นี่เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ตามแนวชายเกาะนะครับ เริ่มถูกมนุษย์และมลภาวะบุกรุกและคุกคาม และปูมะพร้าวเองก็กระจายพันธุ์ช้า ปูที่ถูกจับไปกินเนี่ยมักจะเป็นปูที่มีอายุและเป็นวัยเจริญพันธุ์ทำให้ปูมะพร้าวนั้นเจริญพันธุ์ไม่ทันก็ได้เวลาแล้วนะครับมาเช็คท่ามกลางค่ำคืนเสียงลมเสียงคลื่นดาวเต็มฟ้า กับดักถูกกินยังพี่ Has it been caught? No? Nah. Nah. Untouched. ยังไม่ถูกจับนะครับ ยังนะครับผม แป๊กเป็น ยังไม่ ที่แรกยังไม่เจอตัว อืม เราไปดูที่ต่อไป กระท่อมมัน Where is he? ต้องปิดไปไหมมีตัว You grab that one first then. Careful, don't get pinched. ผมว่ามันแค่ มาแล้ว อู้ว้าว โอ้นี่แหละครับ ดูอาวุธของเขา ตัวโคตรใหญ่ มีความคล้ายปูเสฉวน ที่วิวัฒนาการมาแปลกๆแรงหนีบดู Is he trying to get free of you? หืม It's only soft with it. There might be more? Yeah. Do they run away quick? They can move, not super quick, but you look one. You can see he's been trying to drag it. Yeah นะฮะจะเห็นได้ว่ามีร่องรอยที่เขาพยายามฉีกมะพร้าว หืม You want to feel it soon? Just grab that. He'll try pull you in. เช็คพระกำลังนะครับ นี่โอ้โหงัดข้อกับเขาอ่ะเขาจะพยายามใช้ขาเนี่ยดึงไปให้หนีบถึงเห็นไหมงัดไม่อยู่นิ้วผมงัดไม่อยู่จริงๆนะ Man, this guy would beat me in an arm wrestling contest. Let's try that again. Nope, not a smart idea. Powerful. ก็เดี๋ยวคืนนี้เวลาเราไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรารีบไปหาเขาก็เดี๋ยวเรากักไว้แล้วศึกษาเขาพรุ่งนี้ดีกว่าครับเพราะว่าอันนี้เป็นวิถีท้องถิ่นที่นี่นะครับก็เดี๋ยวไว้มีแสงดีๆเอามาสาธารณะให้ฟังอีกรอบตอนนี้เราไปหาตัวเพิ่มดีกว่า Alright, so I'll talk about it later. I think let's try to go find some more. Okay, yeah. Bye. Let's go. ตัวเมื่อกี้นี่ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับปกติแล้ว ใหญ่นะครับเท่าที่คุยกับเขา ตรงหลังบ้านผมจริงๆแล้วมันจะมีตัวเขา ปูเหรอ ไซส์ปู ปูอะไร นี่ยังไม่ใหญ่ครับ ปูอลาสกี้ ปูลักกี้ Should we keep the lights down as well? พอดีว่าตอนนั้นไปเที่ยวที่ตากแล้วก็ซื้อต่อจากน้องกบมาในสวนมาเพื่อขยายพันธุ์ไว้ที่บ่อหลังบ้าน กี้นะไม่ใช่ก้า ใช่ปูอลาสกี้ครับ โชคดีนะที่ผมเส้นตื้นผมก็เลยครับ
คนอื่นก็น่าจะไม่ขับนะพี่ เดี๋ยวผมลองจับ You just come in behind, and the only one he'll try and use that to get behind you. เขาจะพยายามใช้ขาเพื่อพลิกมาหนีบต้องจับให้ถึงมุมอับจริง ๆ ซึ่งก็โอ้โหพละกำลังเนี่ยพยายามหนีบ ให้มันหนีบขาโกโปรดูไหมพี่ โคตรแรงเยอะใช่เขาบอกนี่คือสำหรับคุณเวสเนี่ยเขาบอกว่านี่คือปูที่แข็งแรงที่สุดในโลก ขอลอง ซึ่ง ไปเลย เชื่อนะ แน่นๆนะ พี่จับอยู่ อ๋อ ระวัง จะ You เล่น know what variant it is? It's like Male a or female? no. It's like variant species, like a No. blue coconut crab or just No, coconut crab. The main reason, I mean, there's other theories out there, but the main one that I've heard is that see how this one's quite blue. Mhm. It's feeding off mainly coconut. The orange red ones feed off pandanus. Oh, pandanus. That's pandan. Really? Yeah, Like- pandanus. With the thorns on the side of it. Stubble leaf. I think Yeah. pandanus. Yeah. Okay. You have that? Yeah. Show if we come Yeah. past one, show me. I'll show and you. Just tell me where they grow. We We, might. we go walked to past Thai heaps of with it. them doing the witchetty grubs. Oh. Oh. Pandanus ก็นั่นแหะที่เราเดินผ่านใบเตยที่มีหนามๆอ่ะนั่นใบเตยปะ ไม่ใช่ ไม่เหมือนแต่เขาเรียก Pandanus ปลูกใกล้ๆปะ มัน We're เป็นเหมือน walking บ้าน in- เราอ่ะพี่เขาเรียกบ้านเราก็เรียกเตยแต่มันเป็นเตยที่มันไม่ได้ให้รสชา Ah, ติ it's a different pandan. Yeah. But it's same species. All right, so I'll put this down so you can grab it so I can have my hands free for the next one. Sounds good. โอเค เดี๋ยวผมจะให้คุณแบรดถือนะครับ เพราะว่าตัวต่อไปผมอยากลอง เดี๋ยวไปจับเอง จับเองไฟพละกำลังกับมันนะครับพูดถึงไคจู ถ้าสิ่งมีชีวิตที่อย่างน้อยยังพอค้นหาได้โดยไม่ใช่ต้องแบบลงทุนเป็นหลักแบบลงใต้ทะเลลึกหรืออะไร หรือว่าเข้าไปอยู่ในป่า อ่า เป็น10วัน100วันเนี่ย ก็มีเจ้านี่แหละที่ผมว่าใกล้เคียง เรียกว่าไคจูที่เป็นครัสเตเชียนไคจูที่เป็นตระกูลปู แต่มันไม่ได้อยู่ในน้ำใช่ไหม แทบจะไม่เหลืออะไรครับอารมณ์ที่อยู่ในน้ำเพราะอยู่ใกล้ๆน้ำ อยู่ใกล้น้ำ ใช่ คือต้นมะพร้าวแล้วก็ชื่อเขาโคโคนัทแครบก็เพราะว่ามันคือปูที่อยู่แถวต้นมะพร้าวมาเดี๋ยวเราเดินหากันดีกว่า เมื่อกี้ที่ลองงัดเป็นไงพี่โจแรง แข็งแรงมากคือเมื่อกี้นี่เหมือนผมงัดกล้ามกับนักกล้ามอ่ะ One more. only one more โอกาสสุดท้ายนะครับ นอนโรงแรม5 ดาวอยู่ดีๆ มาทำอะไรอยู่เนี่ย เสียเงินตั้งไปมาลำบากเชย เหมือนเขาจะเจอพี่เหมือนเขาจะเจอ เฮ้ยมีรอยนิดหนึ่งอุ้ยแต่มดคันไฟ พรุ่งนี้ดูหน้ามีมากเลย ดูหน้าหายากอะหมายถึงเราหามันไม่เจอเนี่ยระวังมดนะใช่แต่พี่ก็แอบคิดอยู่ว่า ถ้าเราจะหาวันแคมปิ้งอะนอนโรว่าบอกเขานอนโรว่าแล้วรอเฝ้าไอ้ปูมะพร้าวยักษ์ใช่ไหมล่ะ ได้พี่เราว่ามีอะไรบ้างครับ มันเป็นอ่าวกากูล เป็นอ่าวที่ใหญ่อันดับ กุ้ง สอ แด ง ง ของไม่ใช่ เป็นอ่าวที่ใหญ่อันดับสองของวานูอาตู แล้วนอนหาปูมะพร้าวกลางคืนนะพี่ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับที่ควาเคียไอแลนด์เนี่ยและที่ประเทศวานูอาตูเนี่ยปูมะพร้าวยังถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ยังสามารถรับประทานบริโภคและซื้อขายได้อย่างเสรี แต่อย่างไรก็ตามที่ควาเคียไอแลนด์คุณเบรดนั้นตั้งกฎกติกาไว้ว่าแขกที่มาเยือนสามารถทานปูมะพร้าวได้คนละ1ตัวสำหรับ1ทริปนะครับดังนั้นพวกเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ตามหาและอาจจะมีโอกาสได้ทดลองชิมเนื้อของตระกูลปูตัวนี้ ถ้าเราหาเขาเจอ พวกเราจะได้ทานหรือเปล่า อันนี้คงขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเราครับ พ
เขาว่ากันว่านะครับกลุ่มชุมชนพี่เบรดเขาติดต่อก็ปรึกษามาเนี่ยคนที่อยู่บ้านเกิดของพวกที่แอลวินเขาเนี่ยบอกว่ามีอยู่อีกเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะโรวาที่เขายังเล่าขานกันอยู่ว่าถ้าอยากเจอปูมะพร้าวไซส์ไคจูอะที่นู่นมีรุ่นกับตรงนี้เยอะตรงนี้เนี่ยเราพยายามดักกันหลายวันละปริมาณที่เจอกับตัวที่เจอเนี่ยยังไม่ได้เห็นขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะทุบหม้อข้าวออกจากเกาะนี้ทิ้งความสบายเพื่อไปตามหาความจริงจะล้ม แล้วนี่ครับสถานที่ที่เราจะต้องรีบมาเซตแคมป์เมื่อหาวัตถุดิบตอนเย็นตอนนี้ก็พอมีปลาไปกินแต่ว่าผมว่าถ้าเราตั้งใจหาน่าจะหาอย่างอื่นกินได้อีกเราไปลุ้นกันว่าจะมีอะไรบ้างเกาะนี้แหละที่เขาว่ากันว่ายังมีไซส์สัตว์ประหลาดอยู่ก็เดี๋ยวเซตแคมป์แล้วก็ตั้งกับดักมะพร้าวแล้วก็รอพระอาทิตย์ตกดินครับตอนนี้ก็ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับใกล้จะหมดแสงแล้วชนเผ่าที่ประเทศวานูอาทูเนี่ยเขาจะหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเอาให้คนในเผ่าเนี่ยเอาใบไม้ไปแปะถ้ามีใบไม้อันนี้อยู่ที่เกาะไหนเกาะนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่ามันทาบูมันผิดความเชื่อเขาที่จะทำประมงหรือล่าสัตว์ในช่วงนั้นกลายเป็นว่าพอเขาบอกอย่างนี้มาเห็นว่าเราจะไปหาไคจูปูมะพร้าวเนี่ยเพิ่งมาแปะวันนี้เลยดวงของเราเป็นไงล่ะสวยจริงIt's the same kind, a little smaller. มีปูนี่เอาโกโปรเข้าไปจ่อเห็นไหมถ้าจะหาตัวเขาต้องล้มต้นไม้ต้องใช้ก็ได้นะครับเชื่อครับว่ามีน้อยเพราะเดินไกลขนาดนี้ยังไม่เจอสักตัวเลยนั่นไงแข็งแรงมากนะครับขออนุญาตใช้เท้า Battleโอ้โหแข็งแรงมากนี่คุณเบรดโดนเกี่ยวแล้วต้องระวังมากก็ดีใจที่มีโอกาสได้ลองกินสักครั้งในชีวิตแล้วก็ดีใจที่ได้ออกไปสัมผัสแล้วก็ได้ปล่อยในฐานะคนที่อยากตามหาไคจูอ่ะแค่เนี้ยพี่ก็ฟินแล้วพี่มีความสุขแล้วที่ร้านเวเปอร์เราเนี่ยก็เปิดตัวเมนูใหม่นี่ที่เขาทำตามคือมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่คอนเซปต์เนี่ยก็คือเป็นปลาจากประเทศไทยที่ตั้งใจทำกันแต่ว่าเป็น fish and chips ที่คุณเลือกได้หมดเลยเราเรียกว่าเป็น make a fish and chips คือเลือกตั้งแต่ชนิดปลาตามฤดูกาลเลือกแป้งได้มีแป้งให้เลือกมีแป้งเบาฟูมีแป้งเบียร์แบตเตอร์ก็มีแป้งตามฤดูกาลด้วยตอนนี้ฤดูแรกจะเป็นเทมปุระนะครับแล้วก็เลือกดิฟได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นดิฟแบบไหนโอ้โหมีซีฟู้ดเมโยทาท่าซอสวาซาบิเมโยแล้วแต่เลยเราจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยและยังเลือกชิปส์ได้ด้วยมีทั้งเป็นโปเตโต้เวจมีทั้งเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีมันหวานด้วยนะครับสัปดาห์วันแม่นี้เวเปอร์เปิดอังคารที่ 12 เฉพาะกิจพร้อมโปรสัปดาห์วันแม่เพียงจองโต๊ะแถมฟรีทันทีกระพงแดง1 ตัวทำเมนูอะไรก็ได้ตามที่คุณชอบสนใจติดต่อได้เลยนะครับ